ด้านหน้านะครับผมปลดเปลี่ยนเมนูนะเป็นกล้องหลังนะครับอันนี้รถตู้ของเราที่จะซื้อมาเพื่อเอามาทำรถนอนไม่มีกล้องบันทึกหน้าหลังขับไปก็อาจจะไม่ค่อยปลอดภัยครับก็เลยทำการสั่งซื้อกล้องบันทึกหน้าหลังมาจากแอปเห็นเขาว่าเป็นกล้องแบบ 4K ดูรีวิวแล้วหลายคนบอกว่าดีในกล่องก็จะมีกล้องมาให้นะครับเป็นกล้องหน้าแล้วก็กล้องข้างหลังนะครับรวมถึงปลั๊กเอาไว้เสียบกับที่จุดบุหรี่แต่วันนี้ครับเราจะมาติดแบบไม่ใช้ที่จุดบุหรี่เราจะเก็บช่องจุดบุหรี่เอาไว้เพื่อเอาไว้ใช้กับอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับและที่สำคัญถ้าเราติดกล้องแบบไม่ใช้ที่จุดบุหรี่ก็จะทำให้ดูเรียบร้อยดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นด้วยแล้วเรายังซื้อ Memory Card ขนาด256 GB มาด้วยครับอุปกรณ์เสริมสำหรับการติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังครั้งนี้จะขาดไปไม่ได้เลยนะครับก็คืออุปกรณ์ตัวนี้ครับเขาเรียกว่า Fill Tab นะครับตัวนี้คือเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ต่อตรงช่องฟิลนะครับเพื่อดึงไฟจากช่องฟิลเนี่ยมาใช้กับกล้องบันทึกหน้าหลังของเรานะครับตอนเราซื้อนะครับเราจะได้ฟิลแถบมาด้วยนะวิธีการใส่ฟิลก็ตามรูปนี้เลยนะครับฟิลด้านบนผมจะเรียกว่าเป็นฟิลใหม่นะครับตัวนี้คือจะเป็นฟิลที่เอาไว้ตัดการเชื่อมต่อนะครับสำหรับอุปกรณ์กล้องบันทึกหน้าหลังของเรานะครับส่วนฟิลตัวด้านล่างนะครับจะเป็นฟิลที่เอาไว้ตัดไฟตรงช่องจุดบุหรี่เดิมของเรานะครับเพราะว่าเราจะเอาตัวฟิลแท็บนี้นะครับไปติดตรงช่องของฟิลที่จุดบุหรี่เดิมนั่นเองครับรถของแต่ละคนนะครับจะมีกล่องฟิลซึ่งจะอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่ากล่องฟิลของตัวเองนะครับอยู่บริเวณไหนก็สามารถหาข้อมูลได้จากคู่มือรถได้เลยนะครับแต่ของผมเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นรถตู้เก่านะครับที่ซื้อมาก็ไม่มีคู่มืออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็สามารถหาข้อมูลได้นะครับจากในออนไลน์จนได้ข้อสรุปมาว่ากล่องฟิลที่จุดบุหรี่นะครับของรถ Toyota Commuter เนี่ยจะอยู่ตรงใต้เก๊ะนั่นเองครับและฟิลที่จุดบุหรี่นะครับจะอยู่แถวแรกนะครับตัวที่8นะอันนี้คือจากข้อมูลที่ได้มานะครับเราก็เอาฟิลแท็บที่เราประกอบไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้นะฮะมาใส่เข้าไปตรงช่องที่8ตรงนี้โดยให้ด้านที่มีสายไฟออกไปเนี่ยนะฮะอยู่ติดกับฟิลตัวที่9นะครับและฟิลแท็บของเรานะครับจะมีสายอีกสายหนึ่งนะครับที่เป็นสายแถบดำแดงตัวนี้จะเป็นไฟกราวหรือไฟลบนั่นเองนะครับให้เราเอาสายนี้นะครับไปเชื่อมต่อกับตัวถังรถเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเราก็เอากล้องบันทึกหน้าหลังของเราเนี่ยนะฮะมาทำการทดสอบก่อนว่าใช้ได้หรือไม่นะครับปรากฏว่ากล้องใช้ได้ครับเราก็ทำการเอากล้องเนี่ยนะครับมาหาตำแหน่งว่าเราจะติดตรงไหนนะแล้วเราก็ทำการเช็ดกระจกก่อนนะครับเผื่อมีคราบฝุ่นทำให้การติดของเราอาจจะหลุดออกมาได้นะครับในกล่องเนี่ยเขาจะมีฟิล์มมาให้แผ่นหนึ่งนะครับเป็นฟิล์มที่เอาไว้ใช้ปกป้องฟิล์มรถของเรานะครับให้เราติดแผ่นฟิล์มอันนั้นก่อนแล้วค่อยติดกล้องนะครับขั้นตอนถัดไปนะครับเราก็จะทำการร้อยสายครับโดยการร้อยจากตัวกล้องหน้าเนี่ยนะครับให้ลงมาด้านล่างนะครับโดยผ่านตรงผ้าบุเพดานตรงนั้นนะครับค่อยๆเลาะมานะและนี่คือตำแหน่งกล้องด้านหน้าที่ผมได้ทำการติดตั้งนะครับสายก็จะถูกร้อยมาแบบนี้เลยนะก็ผ่านยางขอบประตูมานะครับ
มาต่อกับฟิลแท็บที่เราได้ซ่อนไว้ตรงใต้เก๊ะเก็บของนั่นเองหลังจากนั้นเราก็ทำการเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับขั้นตอนถัดไปครับเราก็จะทำการเดินสายนะครับให้สำหรับกล้องบันทึกที่อยู่ทางด้านหลังนั่นเองครับเราก็จะร้อยสายไปเลยนะครับโดยการร้อยสายนะครับผมจะร้อยจากด้านหน้าไปโดยผ่านขอบยางประตูนะครับเพื่อเป็นการซ่อนสายไฟนะครับให้ดูเรียบร้อยด้วยโดยการร้อยสายครั้งนี้นะครับผมจะร้อยไปพร้อมกับสายลำโพงด้านหลังนะครับพอดีว่าได้ทำการติดจอ Android นะครับผมแล้วก็จอ Android เนี่ยจะสามารถต่อสายนะครับเพิ่มลำโพงทางด้านหลังได้เนื่องจากว่ารถที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับมันมีช่องลำโพงอยู่ทางด้านหลังนะครับผมก็เลยซื้อลำโพงมาเพิ่มนะครับผมและทำการร้อยสายลำโพงเนี่ยจากด้านหน้านะครับที่ต่อจากจอ Androidไปหาลำโพงด้านหลังนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันผมก็ร้อยสายกล้องถอยหลังไปพร้อมกันด้วยเลยนะครับก็จะสังเกตว่าสายจะดูเยอะๆหลายๆสายนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ารถของเราเนี่ยเป็นรถตู้นะครับขั้นตอนในการติดก็จะดูยุ่งยากนิดหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องร้อยสายผ่านทางฝาท้ายด้วยนะครับโดยเราจะร้อยผ่านทางจุดตรงนี้นะครับให้ออกมาทางด้านนอกและจะร้อยขึ้นไปด้านบนตรงจุดนี้หลังจากนั้นจะร้อยจากจุดฝาท้ายมาออกทางรูนี้ครับเพื่อเราจะได้ร้อยสายไฟนะครับผ่านใต้พลาสติกที่อยู่ตรงฝาประตูหลังนะครับเพื่อเอากล้องของเราเนี่ยไปติดตรงกระจกทางด้านหลังนั่นเองครับและเราก็เริ่มทำการร้อยสายนะครับโดยการเปิดจุกยางกันน้ำตรงนี้ก่อนนะหลังจากนั้นก็เริ่มร้อยสายออกมาเลยครับก็จะเริ่มร้อยสายจากในตัวรถเนี่ยให้ออกมาทางด้านนอกแบบนี้ก่อนนะหลังจากนั้นก็จะเริ่มร้อยครับเชื่อมขึ้นไปตรงฝาท้ายนะครับโดยใช้ลวดนะพันกับสายไฟแล้วก็ค่อยๆสอดลวดเข้าไปนะครับพอลวดโผล่ออกมาเนี่ยเราก็ดึงลวดนะครับออกมาสายไฟที่เราพันเอาไว้กับลวดเนี่ยก็จะออกตามมาด้วยนะครับร้อยออกมาแบบนี้เลยเราก็จะได้สายไฟนะครับที่ออกมาแบบนี้นะนี่คือสายกล้องบันทึกหลังของเรานั่นเองครับเดี๋ยวเราจะเก็บสายไฟนะเอาไว้ใต้แผงพลาสติกตัวนี้นะครับแล้วก็กล้องของเราเนี่ยก็จะติดกับแผงพลาสติกหันหน้าออกไปทางกระจกหลังนั่นเองครับพอติดแล้วนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยดูคลีนดูเรียบร้อยมากๆครับกล้องของเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับตำแหน่งก็ลองปรับดูนะครับให้เหมาะสมลองกดดูด้านหน้าด้านหลังนะครับก็ใช้ได้ครับผมง่ายๆแค่นี้เองครับเพื่อนๆลองทำตามกันดูได้เลยนะครับสวัสดีครับ